ก็อยากให้พี่กิฟต์พี่นาพูดถึงซาร่าหน่อยซิความผูกพันแบบนี้พูดดิคุยกันก็สำหรับตัวกิฟเองนะคะก็จะรู้จักรุ่นเนี่ยตั้งแต่เขายังเพิ่งเข้ามาตั้งแต่ตอนที่เขาเล่นอยู่ที่ราชบุรีเนี่ยกิฟไม่รู้จักเพราะว่าอยู่คนละภาคกันด้วยเวลารอบคัดเลือกรอบอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้เจอกันแล้วก็มาเจออีกทีตอนที่เขาเข้ามาเรียนในกรุงเทพแล้วก็มาเล่นเห็นครั้งแรกก็งงว่าเขาเป็นใครเพราะว่าคือในวงการวอลเลย์เนี่ยเราจะรู้จักกันหมดว่าใครเป็นอะไรยังไงแล้วปีนั้นเยาวชนชิงแชมป์เอเชียเยาวชนทีมชาติชิงแชมป์เอเชียที่เวียดนามเนี่ยมุสลาก็ติดเข้ามาเป็นตัวเซตตัวจริงเลยโดยที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะเราเล่นมานานเราก็งงว่าตัวเซตตัวนี้มาจากไหนคือโนเนมเราก็งงว่าอยู่ๆเข้ามาติดแล้วก็พอเข้ามารู้จักก็นึกว่าเขาเป็นบ้าตอนแรกไม่คือเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะตอนแรกเขาจะเป็นคนหัวเราะตลอดเวลายืนอยู่ในสนามก็จะหัวเราะอารมณ์ดีบ้าแล้วแบบเขาก็หัวเราะตลอดเวลาจนเราไปถามเพื่อนเขาที่มาด้วยกันถามว่าทำไมน้องคนนี้ถึงหัวเราะตลอดเวลาทั้งที่บางทีโค้ชกำลังสอนเขาก็หัวเราะจนโค้ชหงุดหงิดอะไรเงี้ยค่ะคือเขาก็มีเรื่องหัวเราะอะไรของเขาได้ตลอดเวลาตอนแรกๆที่เข้ามาแรกๆใช่เขาก็จะหัวเราะจนตอนหลังเราก็เลยสงสัยจะเป็นคาแรคเตอร์ของเขาอย่างนั้นเลยแต่พอเห็นเขาเล่นแล้วเราก็ทึ่งในความสามารถเพราะว่าสำหรับเด็กคนหนึ่งที่ไม่เคยผ่านเกมใหญ่ๆมาก่อนเลยแล้วก็เพิ่งเข้ามาเล่นในกรุงเทพแล้วก็มาเล่นเยาวชนทีมชาติครั้งแรกคือกิฟเนี่ยเล่นมาก่อนหลายปีเพราะว่าแล้วกิฟเนี่ยเข้าก่อนเกณฑ์ก็เลยสามารถที่จะลงมาเล่นกับรุ่นเขาได้อีกครั้งหนึ่งก็งงว่าเด็กอายุแค่นี้แล้วก็ไม่เคยผ่านเกมมาเลยแล้วแบบมาเล่นได้ดีกว่าที่กิฟเคยเจอมาในตัวเซตที่ผ่านมาก็เลยมองว่าเด็กคนนี้น่าจะอนาคตไกลและอีกอย่างหนึ่งเลยคือกล้ามเนื้อเขาเป็นคนที่กล้ามเนื้อไม่แสดงออกไหมไม่มีเลยอย่างนี้คือไม่มีกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเขินอายกล้ามเนื้อหลบในคือเราดูหุ่นเขาแล้วเด็กหุ่นอย่างนี้บางๆดูไม่มีกล้ามเนื้อน่าจะไม่แข็งแรงแต่จริงๆแล้วเขาวิ่งจับเวลานี่คือเข้าที่หนึ่งแล้วไม่มีใครตามทันคือวิ่งเร็วมากอึดมากแล้วก็ไม่เคยบาดเจ็บก็คือกล้ามเนื้อเขาเนี่ยแข็งแรงมากแล้วก็กระโดดได้สูงก็เลยมองว่าเด็กคนนี้ถ้าเขาเล่นจริงๆเนี่ยเขาจะเล่นได้นานมากจนกว่าเขาจะอยากเลิกเองเพราะว่าเขาไม่เคยบาดเจ็บเลยแล้วก็ถ้ามีการบาดเจ็บจริงๆก็จะหายได้เร็วมากก็คือเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทั้งเรื่องของการเซตแล้วก็ทั้งเรื่องของร่างกายแล้วก็ต้องชมไปถึงอาจารย์ท่านแรกที่วางทักษะในการเล่นของรถได้ดีมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นท่าทางในการเซฟการออกบอลทุกอย่างเนี่ยมันเพอร์เฟกต์คือกิ๊บไม่แปลกใจเลยที่วันนี้เขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะว่าทุกสกิลที่เขาเล่นเนี่ยเขาเหนือกว่าตัวเซฟตัวอื่นก็จะมีแค่ในเรื่องของส่วนสูงที่อาจจะสู้กับพวกยุโรปไม่ได้แต่ในเรื่องของความคิดในเรื่องของไหวพริบแล้วก็สกิลการเล่นการรับเสิร์ฟการเสิร์ฟไม่ใช่รับเสิร์ฟการรับตบแล้วก็การเสิร์ฟเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะเขาเกิดมาก็เป็นตัวเซตเลยคือแล้วพอมาเล่นเราก็เล่นด้วยกันปีแรกปุ๊บแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันเลยคือการเอาชนะทีมญี่ปุ่นแล้วก็ชนะเกาหลีใต้เข้าไปชิงกับจีนแล้วก็ได้อันดับ2ของเอเชียเป็นครั้งแรกซึ่งสมัยก่อนนั้นคือทั้งเยาวชนและชุดใหญ่เราไม่สามารถที่จะขึ้นมาเข้ารอบชิงได้เลยคือทีมเราเป็นทีมแรกแล้วก็ได้โบนัสคนละ 10,000 บาทสมัยนั้นเรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่เพราะว่าเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะคะเยอะมาก16 ปีที่แล้วนี่คือ 10,000 บาทนี่กิฟเที่ยว3 เดือนไม่หมดไปหมดทุกที่อยากไปไหนไปหมดคือใช้เงินไม่หมดรู้สึกว่ามันเป็นความยิ่งใหญ่น่าจะสัก300,000ตอนนี้แล้วก็คือตอนนั้นกิ๊บก็คิดว่าจะเลิกเล่นทีมชาติเลิกเล่นแค่เยาวชนนะแล้วพอชุดใหญ่เขาเรียกเข้ามาติดก็เริ่มลังเลว่าไม่อยากเข้ามาติดแต่พอเขาเซ็นเขาเอารายชื่อมาให้ดูแล้วเขาบอกว่าเป็นชุดเยาวชนที่เราเล่นด้วยกันมีนุชเป็นตัวเซตมีตัวนักกีฬาที่เล่นชุดเดียวกันนะคะขึ้นมาติดชุดใหญ่พร้อมกันเราก็เลยคิดในใจว่าถ้าเล่นกับชุดนี้ไม่แน่นะเพราะว่าเราทำผลงานได้ดีแล้วก็เราชนะญี่ปุ่นกับไต้หวันในชุดนั้นได้ถ้าเราขึ้นมาชุดใหญ่เราอาจจะมีโอกาสเอาชนะเขาแล้วเข้ามายืนอยู่ต้นๆของเอเชียก็ได้เลยก็เลยคุยกับหน่องด้วยหน่องเขาเล่นอยู่ทีมชาติก่อนอยู่แล้วก็เลยมองว่าถ้ามีหน่องเขามาเพิ่มถ้ามาได้เพิ่มกับพวกพี่มีพี่วรรณามีคนอื่นคิดก็มองว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะก็เลยตัดสินใจเข้ามาร่วมทีมแล้วก็ไม่ผิดหวังที่เข้ามาร่วมทีมของเขาก็ประวัติค่อนข้างเยอะเพราะไปเล่นอาชีพครั้งแรกที่สเปนก็ไปด้วยกัน2 คนก็คือพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
แล้วเขาเป็นคนชอบกินอาหารนอกบ้าน คือทำเองไม่ทำใช่ไหม ไม่ทำ ไม่ทำ พี่กิ๊ฟไปเดี๋ยววันนี้หนูพาไปกินพิซซ่าริมทะเล เออ ไอ้เราก็เอาไปแล้วเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เรารู้ทำไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปถึงเราดูเขาเอาว่าเขาสั่งยังไง เขาก็เอาตัวรอดของเขาได้ แล้วเขาตัวเล็กเขาสั่งพิซซ่าถาดขนาดเนี้ยค่ะประมาณเนี้ยแล้วมาซื้อ1 แถม 1 โอ้โหแม่คุณ แล้วเขาไม่ทานเนื้อ ค่ะ เขาคนขายก็พูดภาษาสเปน เออ เราก็ ภาษามือแล้วนุชเอาไงเรานุชเขาก็บอกพิซซ่า เออ อูดมอไม่เอาอูดไม่ก็ทั้งคู่ช่วยกันทำมือทำไม แล้วหาคนนั้นเป็นไงมึนมั้ย เขาเข้าใจเพราะเขาก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษไงครับเขาพูดภาษาสเปน พูดเข้าใจ โอเคอูดนะคือเราไปด้วยกัน2 คนไปแบบภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแล้วก็เหมือนกับคืออาจจะเป็นด้วยที่เขาเป็นคนกล้าไงแต่คือเราก็มองแล้วว่าน้องคนนี้แม่งกล้า เพราะว่าอย่างเราเนี่ยเราเล่นมาก่อนอยู่มาก่อนแล้วเขาแบบออกครั้งแรกเขากล้าที่จะแล้วก็กล้าที่จะพาเราหลงทาง เรามีแข่งบ่ายโมงค่ะ ค่ะ แล้วก็ นางจะไปไหนนางจะไปไหนพูด ขึ้นแท็กซี่ไปแข่ง ค่ะ เราก็บอกว่านุชมั่นใจนะว่าสนามชื่ออะไร มั่นใจหนูจำได้ที่พื้นสนามที่เราซ้อมอ่ะ ว่าชมพื้นสนาม มันเขียนชื่อสนามไว้ดูว่าโอเคงั้นก็ให้นุชพาไป ขึ้นแท็กซี่ปุ๊บเขาก็บอกแท็กซี่เลยแท็กซี่พาไปสถานีตำรวจ ว้าย เราก็เฮ้ยนุชมันไม่ใช่ทางเดิมไม่ใช่แล้วตอนนั้นเที่ยงครึ่งอีกครึ่งชั่วโมงจะแข่ง ว้าย ซึ่งเรา2 คนเป็นตัวสำคัญของทีมด้วยนะครับโทรศัพท์ก็ไม่มีเลยเบอร์เพื่อนก็ติดต่อไม่ได้ โทรหาใครรู้ไหม ไม่ได้โทร โทรหาคนออสสิ ไม่มีเบอร์ใครคือโทรศัพท์ไม่มีเพื่อนก็ไม่มีโทรศัพท์พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้แท็กซี่ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วก็ตอนนั้นไปสถานีตำรวจที่ไหนก็ไม่รู้สุดท้ายเขาก็ใช้ไหวพริบของเขาอะว่าเอางี้พี่เราจำทางได้เราบอกทางเขาก็ เราจำทางได้ แต่จำทางได้คือเราเดินไปซ้อมทุกวัน ค่ะ ก็จำทางบอกเขาว่าให้กลับไปที่เดิมก่อนเขาก็พากลับมาที่เดิมแล้วก็บอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปสุดท้ายก็มาถึงสนามแบบมาแบบทันค่ะแต่ไม่ได้วอร์มคือวิ่งลงเลย โอ้โห ก็คือเราดูจากคือมันเป็นไหวพริบในการใช้ชีวิตในต่างประเทศอะค่ะคือเราก็มองว่าเด็กคนนี้มันมีแววคือการที่จะเก่งกีฬาสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะเก่งเฉพาะกีฬาเหมือนการเรียน ไม่ใช่เราจะเก่งแค่การท่องจำหรือว่าเรียน มันต้องมีไหวพริบในการที่จะปรับอย่างการสอบเนี่ยเราต้องปรับเปลี่ยนโจทย์ใช่ไหมคะว่าเราอ่านมาอย่างเงี้ยแต่เราจะมาเขียนตามที่เราอ่านเลยไม่ได้ ก็คงเหมือนกับนุชที่เขาแบบที่เขาเก่งที่เขามีไหวพริบในการเล่นในสนามเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาใช้นิสัยที่เขาใช้จากข้างนอกด้วย เจ้าเล่ห์นิด ใช่คือเขามีความเจ้าเล่ห์ในตัวเขาแล้วเขาก็เอามาปรับเปลี่ยนในการเล่นทำให้เขาเนี่ยโดดเด่นกว่าคนอื่นใช่ก็เลยคิดว่าหนังสือเล่มนี้เขาทำมาเนี่ยหรือว่าเหมาะนะที่เลือกเป็นนุชทำหนังสือเพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่น่าค้นหา ๆเขามีเรื่องราวในตัวเยอะมาก แล้วถ้าเราจะคุยกับกัปตันกิฟต์จริงๆเราเช็คอินโรงแรมไปนะ คุยได้ถึงพรุ่งนี้เลยเพราะว่าเรื่องราวที่กัปตันกิฟต์จะเล่าถึงซาร่าเนี่ยมีเยอะเล่าถึงพรุ่งนี้ไม่จบ อันนี้คือย่อมาแล้ว คือในเรื่องการเล่นกีฬาเนี่ยกิฟจะค่อนข้างเล่นกับเขามานานแล้วก็อยู่ด้วยกันมาเยอะ แต่ถ้าเป็นเรื่องนอกสนามการใช้ชีวิตเนี่ยจะเป็นพี่นาเพราะว่าส่วนใหญ่กิฟจะหลังจากซ้อมเสร็จเนี่ยกิฟก็จะไปกับน้องกินข้าวด้วยกันเพราะว่าเป็นเพื่อนที่แบบอายุด้วยกันชายแต่ว่านุชสลาเนี่ยก็จะไปกับพี่วรรณาส่วนใหญ่ก็จะไปด้วยกันถ้าเป็นเรื่องนอกสนามที่จะให้เมาส์เนี่ยก็ต้องเป็นพี่วรรณา ก็นี่แหละพูดถึงซาร่าหน่อยหนึงเอาภายในวันนี้จ้ะ ก็ไม่มีอะไรมากคือกิฟต์เขาสมัครกับนุชอยู่แล้วใช่ไหมคะคือหนูกับน้องอะจะติดทีมชาติก่อน ค่ะ แรกๆเนี่ยก็พอน้องเข้ามาเนี่ยก็มองละจะรอดไหมเนี่ยนุชเด็กคนนี้จะรอดไหมเลยคือเขามาแบบสั้นเสมอหูเลยเนี่ยผมนะคะ ค่ะ แล้วแบบดูแล้วแบบไม่ค่อยจะแบบดูเหมือนคนไม่ค่อยเอาไหนอะค่ะในสายตานุช วินาทีแรกที่ ใช่ เห็น ใช่เพราะว่าตอนนั้นคือทางทีมเนี่ยขาดตัวเซฟอยู่แล้วแบบมันจะรอดไหมล่ะถ้าน้องคนนี้มาเล่นอะไรเงี้ยแต่พอร่วมซ้อมร่วมทีมกันเนี่ยคือมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลยคือแบบน้องมีไหวพริบอะไรที่แบบมีพรสวรรค์แบบคือเขาเก่งคือแค่นิดเดียวเขาก็สามารถปรับตัวได้แล้วค่ะ